ตอนนี้เราก็มาอยู่กับฟิล์มชูชาแนลนะคะ วันนี้เรามาอยู่ที่หาดบางแสนค่ะว้าวด้วยแล้วที่นี่มันจะยากเป็นอย่างนั้นเลยเป็นแผ่นว้าวว้าว
เขาต้องเทน้ำกินเลยฝนตกตัวใหญ่มากตัวเบลอเลยว้าวตรงปะวะกินไม่รู้รสเลยดีเลยเยี่ยโอ้แบบซี่มันกินที่โรงพยาบาลเขามีขายนะจะลองอะอะไรนะใช้ทาหน้ายันทีอะไรเลยอ๋อไม่มีขายในโรงพยาบาลต้องสั่งออนไลน์ตอนนี้เราก็อยู่ที่โรงแรมโคโค่บีชนะคะเปิดไงล่ะเนี่ย เอาไปได้แล้วอุ้ยมีข้างนอกด้วยจ้านี่คือห้องของเรานะคะ